จากศาลโลกเนี่ยว่ากำลังเตรียมออกหมายจับผู้นำอิสราเอลอย่างเบนจามิน เนทันยาฮูแล้วก็รวมไปถึงเจ้าหน้าที่คนอื่นๆล่าสุดนี้ค่ะเหล่าสมาชิกสภาคองเกรสของสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ส่งเสียงไปในทิศทางเดียวกันและก็มองว่าถ้าเกิดเป็นแบบนั้นจริงๆทางการสหรัฐอเมริกานั้นยอมไม่ได้แล้วก็จะมีการตอบโต้ไปที่ศาลโลกด้วยจะมีการประณามสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะว่าการที่ศาลโลกหรือว่า ICC เนี่ยมีการเตรียมออกหมายจับแบบนี้นั่นหมายความว่ากำลังโอบอุ้มหรือว่าปกป้องกลุ่มฮามาสเรียกร้องให้วันนี้โจไบเดนผู้นำสหรัฐเข้าแทรกแซงศาลโลกทันทีก่อนหน้านี้ที่มีการรายงานนะคะจากศาลโลกเนี่ยว่ากำลังเตรียมออกหมายจับผู้นำอิสราเอลอย่างเบนจามิน เนทันยาฮูแล้วก็รวมไปถึงเจ้าหน้าที่คนอื่นๆล่าสุดนี้ค่ะเหล่าสมาชิกสภาคองเกรสของสหรัฐอเมริกาเนี่ยออกมาพูดในประเด็นนี้แล้วก็ส่งเสียงไปในทิศทางเดียวกันแล้วก็มองว่าถ้าเกิดเป็นแบบนั้นจริงๆทางการสหรัฐอเมริกานั้นยอมไม่ได้นะคะแล้วก็จะมีการตอบโต้ไปที่ศาลโลกด้วยอย่างทางด้านของแบรดเชียร์แมนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของอเมริกาจากรัฐแคลิฟอร์เนียคนที่สังกัดพรรคเดโมแครตเขาแสดงจุดยืนในการคัดค้านความเคลื่อนไหวของศาลโลกที่จะมีการดำเนินการกับผู้นำของอิสราเอลแล้วก็บอกว่าการเคลื่อนไหวใดๆก็ตามลักษณะนี้เนี่ยถือว่าทำให้ศาลอาญาระหว่างประเทศนั้นกลายเป็นศาลเตี้ยแถมยังบอกด้วยว่าผู้นำของสหรัฐอเมริกาอย่างโจไบเดนเนี่ยควรที่จะประณามเรื่องนี้และก็สิ่งเดียวกันก็คือเรื่องของการรับประกันสิ่งที่เกิดขึ้นคือผลสนองจากการตัดสินใจที่ไร้เหตุผลขณะที่เอลิเซ่สเตฟานิกสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในรัฐนิวยอร์กก็ออกมาพูดคล้ายๆกันเลยบอกว่าเขาพร้อมที่จะมีการประณามสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะว่าการที่ศาลโลกหรือว่า ICC เนี่ยมีการเตรียมออกหมายจับแบบนี้นั่นหมายความว่ากำลังโอบอุ้มหรือว่าปกป้องกลุ่มฮามาสขณะที่จอห์น เฟตเตอร์มันสมาชิกวุฒิสภาจากเพนซิลเวเนียสังกัดพรรคเดโมแครตบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือการพยายามดำเนินคดีกับผู้นำอิสราเอลเนี่ยจะส่งผลกระทบร้ายแรงต่อจุดยืนทางยุติธรรมและก็ศีลธรรมของศาลโลกเรียกร้องให้วันนี้โจไบเดนผู้นำสหรัฐเข้าแทรกแซงศาลโลกทันทีค่ะครับในขณะที่มาตรการของตะวันตกครับคุณผู้ชมครับเล่นงานรัสเซียทางด้านเศรษฐกิจโดยเฉพาะเนี่ยเรื่องของระบบการเงินเราจำกันได้เนี่ยตั้งแต่ช่วงแรกของสถานการณ์สงครามบรรดาธนาคารต่างๆนั้นเนี่ยตัดระบบสวิฟต์ของรัสเซียไม่ให้มีการใช้ระบบสวิฟต์ก็คือการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศการโอนเงินระหว่างประเทศด้วยระบบสวิฟต์ที่เราโอนไปธนาคารต่างประเทศทุกวันนี้ที่รัสเซียใช้ไม่ได้นะครับแต่ปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยนะเรื่องนี้มันกลายเป็นเรื่องโอลาพ่อฮะคุณผู้ชมเพราะอะไรเพราะมีการรายงานข่าวจาก Financial Times ครับเขาบอกว่ามันเกิดสิ่งที่ย้อนแย้งฮะไปพบว่า7ธนาคารใหญ่ของยุโรปครับปีที่ผ่านมานั้นเนี่ยสร้างผลกำไรมหาศาลในรัสเซียครับคือธนาคารเหล่านี้ไม่ได้หยุดดำเนินธุรกิจในรัสเซียแต่อย่างใดมีธนาคารอะไรบ้างครับ Deutsche Bank ครับ Raiffeisen Bank International Unicredit ING Commerce Bank นะครับ Intesa Sanpaolo แล้วก็ OTP ฮะคุณผู้ชมประกอบธุรกิจในรัสเซียและทำกำไรจากรัสเซียรวมกันเนี่ยกว่า 3,000 ล้านยูโรตีเป็นเงินไทยเนี่ยราว 110,000 ล้านบาทในปี 2566 ซึ่งมากกว่าปี 2564 ช่วงก่อนเกิดสงครามถึง 3 เท่าด้วยกันกำไรที่เพิ่มขึ้น 3 เท่านี้เนี่ยก็เลยทำให้ธนาคารเหล่านี้เนี่ยต้องจ่ายภาษีให้กับรัฐบาลรัสเซียเนี่ยสูงถึง 800 ล้านยูโรเป็นเงินไทยก็ราวๆ 31,000 ล้านบาทซึ่งมากกว่าช่วงสงครามเนี่ยช่วงก่อนสงครามเนี่ยถึง 4 เท่าภาษีเหล่านี้แหละครับเขาบอกว่าคิดเป็น 0.4% ของรายได้งบประมาณที่ไม่ใช่เกิดจากส่วนของน้ำมันซึ่งเป็นรายได้หลักของรัสเซียไม่เพียงแต่เหล่าธนาคารยุโรปเท่านั้นนะครับก็ไปพบว่าธนาคารดังของสหรัฐอย่างซิตี้กรุ๊ปแล้วก็ JP Morgan ก็ทำกำไรไม่น้อยจากผลประกอบการในรัสเซียมีการสร้างรายได้ทางภาษีให้กับรัฐบาลรัสเซียเนี่ยปี 2566 นั้นเนี่ยซิตี้กรุ๊ปทำกำไร149 ล้านดอลลาร์สหรัฐจ่ายภาษีให้รัสเซียเนี่ย53 ล้านดอลลาร์สหรัฐส่วน JP Morgan นั้นทำกำไร35 ล้านดอลลาร์สหรัฐจ่ายภาษีให้รัสเซียเนี่ย6 ล้าน 8 แสนดอลลาร์สหรัฐทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าตะวันตกเนี่ยบอกว่าคว่ำบาตรธนาคารของรัสเซียคว่ำบาตรการเงินของรัสเซียแต่ทำไมธนาคารเหล่านี้เนี่ยครับถึงทำรายได้เนี่ยได้มากมหาศาลเขาบอกว่ามันเกิดจาก2 สาเหตุครับคุณผู้ชมสาเหตุแรกนั้นเนี่ยธนาคารเหล่านี้เนี่ยไม่ได้ถอนตัวออกจากรัสเซียนะครับแต่ลดขนาดลงมาบ้างขายสินทรัพย์ไปบ้างแต่ยังคงทำธุรกิจในประเทศนี้แล้วล่าสุดธนาคารยุโรปเนี่ยอย่างทางด้าน Raiffeisen Bank เนี่ยนะครับก็ประกาศรับสมัครคนงาน
รับสมัครพนักงานเพิ่มเติม สะท้อนว่านั่นคือการประกอบธุรกิจที่ดี จะต้องมีการขยายฐานลูกค้านะครับเมื่อธนาคารรัสเซียถูกคว่ำบาตรแล้วก็ห้ามเข้าถึงระบบการเงินแบบสากลคือสวิฟต์ก็กลายเป็นโอกาสให้ธนาคารตะวันตกเหล่านี้แหละที่ยังไม่ถอนตัวจากรัสเซียนั้นทำธุรกรรมการค้าการขายกับโลกตะวันตกคนรัสเซียเนี่ยที่เคยไปใช้บริการธนาคารของรัสเซียพอไม่สามารถโอนเงินระหว่างประเทศได้ก็ไปใช้ธนาคารเหล่านี้นะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยคุณผู้ชมครับมันได้ค่าธรรมเนียมนะค่าคอมมิชชั่นเขาบอกว่าในแต่ละปีนั้นเนี่ยเพิ่มขึ้นจากเดิมเนี่ย420 ล้านยูโรในปี 64 เพราะปี 66 เนี่ยธนาคารแห่งนี้ได้ค่าธรรมเนียมในการให้บริการลูกค้าเนี่ยถึง 1,200 ล้านยูโรครับนั่นคือสาเหตุแรกสาเหตุที่2ครับธนาคารกลางรัสเซียเนี่ยขึ้นดอกเบี้ยนโยบายเนี่ย 16%ซึ่งมากกว่าช่วงก่อนสงครามถึง2เท่าเพื่อสกัดไม่ให้เงินทุนเนี่ยไหลออกนอกประเทศแน่นอนครับจะทำให้ดอกเบี้ยลอยตัวสินเชื่อธนาคารเหล่านี้เนี่ยก็เลยได้อานิสงส์จากดอกเบี้ยคนที่ไปกู้ยืมธนาคารไว้ไปทำอะไรกับธุรกรรมกับธนาคารไว้ก็ได้ดอกเบี้ยเพิ่มสูงขึ้นด้วยปัจจัย2อย่างนี้แหละครับก็เลยทำให้ธนาคารของยุโรปในรัสเซียนั้นมีกำไรเพิ่มขึ้นถึง3เท่าแล้วก็สร้างภาษีอีกมากมายมหาศาลให้กับรัฐบาลรัสเซียตรงนี้เองเนี่ยครับนี่เขาก็บอกว่ากลายเป็นเรื่องโอลาพ่อที่ตะวันตกนั้นบอกว่าคว่ำบาตรรัสเซียเนี่ยแล้วทำไมเศรษฐกิจของรัสเซียนั้นยังอยู่สบายรัสเซียยังสามารถเนี่ยมีเงินไปใช้เรื่องของการทำสงครามเฉพาะในส่วนของภาษีจากธนาคาร7แห่ง 30,000 กว่าล้านใช่ 30,000 กว่าล้านบาทครับคุณผู้ชมครับส่วนเรื่องของลดดอกเบี้ยต่างๆเนี่ยนะคะทางการของสหรัฐอเมริกาคือหลายคนก็รอว่าตกลงแล้วเนี่ยจะมีการลดดอกเบี้ยหรือไม่เพราะว่าช่วงเดือนมีนาคมเฟดเนี่ยเคยมีการประกาศเอาไว้ว่าจะเริ่มลดดอกเบี้ยเนี่ยประมาณเดือนมิถุนายนแต่ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ค่ะธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดยังคงดอกเบี้ยเอาไว้อยู่ที่ 5.25% ถึง 5.50% นะคะก็เป็นการส่งสัญญาณว่าดอกเบี้ยนั้นยังคงสูงต่อไปสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาบอกว่าแม้ว่าจะไม่เซอร์ไพรส์แต่ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่บวกต่อตลาดเพราะว่าอย่างที่บอกว่าก่อนการประชุมก่อนหน้านี้เนี่ยมีการคาดการณ์ว่าเฟดมีการส่งสัญญาณว่าจะมีการปรับลดดอกเบี้ยครั้งแรกในเดือนมิถุนายนแต่ถ้าเกิดว่ามันยังคงเป็นแบบนี้อยู่ก็หมายความว่าดอกเบี้ยยังคงจะสูงนานกว่าที่ตลาดมีการคาดการณ์แล้วก็หวังเอาไว้แถลงการของเฟดมีการระบุแบบนี้นะคะว่าตัวชี้วัดล่าสุดเนี่ยเห็นว่ากิจกรรมทางเศรษฐกิจยังคงขยายตัวในอัตราที่มั่นคงการจ้างงานยังคงแข็งแกร่งอยู่อัตราการว่างงานอยู่ระดับต่ำแต่ว่าอัตราเงินเฟ้อเนี่ยที่ก่อนหน้านี้ต้องการที่จะบรรลุเป้าหมายให้อยู่ที่อัตรา 2% วันนี้มันยังไม่สามารถเป็นแบบนั้นได้เพราะว่าแนวโน้มเศรษฐกิจมันยังมีความไม่แน่นอนและก็ยังคงต้องเผชิญกับเรื่องของความเสี่ยงในเรื่องของเงินเฟ้อขณะที่เจอโรมพาวเวลค่ะประธานของเฟดเนี่ยบอกว่าวันนี้แน่นอนว่าหลายคนเนี่ยคงไม่พอใจและเฟดเองก็ไม่พอใจกับอัตราเงินเฟ้อที่ 3% ที่ตั้งใจว่าจะให้มันลงมาถึงแค่ 2% แต่ว่าการประชุมการหารือเนี่ยยังคงเป็นเรื่องของการคงเอาไว้หรือว่าลดดอกเบี้ยเป็นหลักไม่ได้หมายถึงเรื่องของการที่จะขึ้นดอกเบี้ยในอนาคตนโยบายของการเงินเนี่ยมันมีข้อจำกัดต่างๆแต่ว่าความเสี่ยงต่างๆเนี่ยมันก็เกิดขึ้นเช่นเดียวกันทำให้ซีมาซานหัวหน้านักวิทยาศาสตร์ระดับโลกของ Principal Asset Management มีการระบุเรื่องนี้บอกว่าคือวันนี้เฟดเนี่ยไม่สามารถหลบอยู่เบื้องหลังความคิดที่ว่าอัตราเงินเฟ้อในช่วงนี้เป็นเพียงชั่วคราวเท่านั้นแต่ว่าเฟดต้องยอมรับว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยขาดเรื่องของความคืบหน้าในการที่จะมีการดำเนินการหรือว่าการพยายามในการลดค่าเงินเฟ้อมากกว่าค่ะครับมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ